เพราะว่ามันมีกลุ่มคนที่พยายามที่จะบิดเบือนแล้วก็สร้างวาทกรรมโดยใช้พฤติกรรมของตัวเองวันนี้เนี่ยหลายคนมองแบบนี้เลยว่าพฤติกรรมที่มีการกระทำเนี่ยมันเหิมเกริมค่ะบางคนใช้คำว่านี่คือพฤติกรรมที่ซ้ำซากแม้ว่าศาลจะเมตตามีการให้ประกันตัวชั่วคราวมีเรื่องของเงื่อนไขต่างๆพอกลับออกมาก็ยังมีพฤติกรรมซ้ำซากอยู่แบบนี้และพยายามบิดเบือนวัฒกรรมมาตลอดสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราทั้งสองคนนำเสนอพฤติกรรมของตะวันรวมไปถึงเพื่อนนะคะที่พยายามที่จะมีการบีบแต่พยายามจะสร้างวัฒกรรมเรื่องของขบวนเสด็จพยายามที่จะโพสต์ผ่านทางทั้ง Facebook ถึง3 ครั้งด้วยกันว่าตัวเองไม่รู้เลยว่าถนนเส้นนั้นที่ไปเนี่ยมีขบวนเสด็จจริงค่ะไม่รู้เลยว่าการกระทำของตัวเองเนี่ยมันไปเรื่องของการที่อาจจะไปคุกคามหรืออะไรเพราะตัวเองใช้คำพูดว่าก็รีบมีธุระเลยจะเป็นต้องเดินทางไปทำให้เกิดกระแสอีกกระแสหนึ่งที่คนก็คล้อยตามกลุ่มคนเหล่านี้คือติดแฮชแท็กเลยว่าบีบแต่แล้วยังไงติดแฮชแท็กเลยยกเลิก112คู่ขนานกันไปและวันที่ไปที่ศาลอาญาก่อนที่จะมีการควบคุมตัวก็ยังไม่สำนึกเพราะว่าวันนั้นอยู่เป็นวันที่มีการนำตัวนักข่าวประชาไทยใช่ไหมคะกับนักข่าวอิสระที่ไปแล้วเสร็จแล้วเนี่ยตัวสายน้ำกับตะวันนะก็บอกว่าตอนแรกก็ท้าตำรวจนะบอกมาจับเลยจะรอที่ศาลนี่แหละแต่ระหว่างที่รอก็มีการสร้างวาทกรรมเรื่องนี้เพิ่มขึ้นมาอีกค่ะลองไปฟังหน่อยไหมไปดูบางช่วงบางตอนหน่อยค่ะก็ต้องดูว่าเขาจะปรับตัวยังไงมากกว่าค่ะแต่ทุกวันนี้หนูยังไม่เห็นว่ามีการปรับตัวจริงๆเพราะว่ายังมีคนติดคุกเพราะม.112อยู่ยังมีการตัดสินจำคุกมาตรา112ถึง50 ปีซึ่งสูงมากสุดในประวัติศาสตร์ถ้าบอกว่านี่คือการปรับตัวแล้วไม่จริงค่ะอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวันทะลุวังก่อนที่จะต้องกลับเข้าเรือนจำก็เป็นไปได้ค่ะล่าสุดให้สัมภาษณ์ที่ศาลอาญารัชดายืนยันว่าไม่ได้ขวางขบวนเสด็จตามที่เป็นข่าวแถมบอกด้วยว่าทำไมต้องรอในเมื่อตนเองจ่ายค่าทางด่วนจ่ายภาษีเหมือนกันคนไทยอยากเป็นเหยื่อ IO เพราะว่าตอนนี้มีกระบวนการ IO จริงๆที่พยายามปั่นพยายามตีคูประเด็นให้มันไปไกลมากๆทั้งที่เรื่องมันไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นเพราะฉะนั้นขบวนการเบื้องหลังพวกหนูไม่ได้มีเลยค่ะแต่ขบวนการ IO ที่พยายามปั่นว่ามีเบื้องหลังมีแน่ๆอันนี้นะจริงๆวันนั้นวันนั้นหนูเห็นเป็นขบวนเสด็จผ่านไปแต่ว่าไม่รู้เป็นขบวนเสด็จของใครทีนี้เขาปิดฝั่งที่คุณจะลงตำรวจนะคะทีนี้เราก็ไม่รอเนาะเพราะว่าเราก็ไม่เข้าใจว่าในเมื่อเราก็จ่ายค่าทางด่วนขึ้นมาเหมือนกันและเราก็จ่ายภาษีทำไมมีใครตามที่ถามเลยค่ะทำไมถึงรถของใครไปได้สะดวกกว่ารถของฉันแต่ก็คือผิดจริงๆในเรื่องของการขับรถให้ระมัดระวังและพยายามแทรกเข้าไปหมายถึงว่าไม่ได้แทรกขบวนนะคะแต่ว่าแทรกเพื่อที่จะลงทางด่วนไปในจุดหมายที่เราตั้งใจจะไปแต่ว่าไม่ได้มีการขวางขบวนไม่ได้มีการปาดหน้าขบวนใดๆเลยที่ใครเดินทางในกรุงเทพหรือว่าแม้แต่ต่างจังหวัดเองต้องเคยเจอปัญหาเรื่องขบวนเสด็จแน่นอนทุกคนน่าจะเคยเจอแม้แต่ต่างจังหวัดเองถึงแม้ตะวันจะบอกว่าไม่ได้มีการขวางขบวนไม่ได้มีการปาดหน้าขบวนแต่ได้มีการใช้ความเร็วในการขับเข้าไปไงคะซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับผู้อื่นที่เป็นผู้ใช้ถนนร่วมกันได้ด้วยคือเจ้าตัวเนี่ยพูดว่าถ้าเกิดพูดถึงความเร็วเนี่ยหนูอาจจะประมาทขับรถแล้วมันอาจจะเร็วเกินไปก็ต้องขอโทษในจุดนี้แต่ว่าสิ่งที่มันเห็นชัดก็คือว่าการใช้ถ้อยคำแล้วก็พฤติกรรมต่างๆเนี่ยตะวันไม่ได้ขวางจริงแต่ตะวันขับไปด้วยความเร็วแล้วบีบแต่เสียงดังลั่นในขณะที่ประชาชนคนอื่นๆเนี่ยเขาก็จอดรถอยู่ตามปกติแล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าไปไม่ได้มันก็มีบางช่วงบางตอนที่สามารถไปได้ซึ่งเราเคยนำเสนอเรื่องนี้ไปแล้วแต่นี่เป็นการนำเสนออีกครั้งหนึ่งเพื่อเห็นว่าคำพูดวาทกรรมการบิดเบือนต่างๆมันเกิดขึ้นจากคนกลุ่มนี้พูด3 ครั้งยังไม่เหมือนกัน3 ครั้งเลยเพราะว่าถ้าเกิดสังเกตตอนต้นคลิปเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวของตะวันเองจะพูดว่าแบบ
เมื่อไหร่จะปรับตัวใช่ไหมแล้วก็บอกว่าทำอะไรก็ผิด112ถึงมีคนติดคุกเพราะ112แต่ถามว่าคนที่ติดคุกเพราะ112เพราะอะไรเพราะการกระทำของคุณที่มีพยานหลักฐานประจักษ์ชัดเจนว่าคุณกระทำผิดจริงนอกจากนี้เนี่ยไหนจะพูดเรื่องที่ว่าเนี่ยมี IO มีอะไรต่างๆแล้วถามว่าหลายคนก็เอ๊ะทำไมมันเหมือนแบบคำพูดมันซ้ำๆเดิมๆ112 IO 12 IO แล้วถามว่าข้อมูลที่คุณได้มาสังคมถามกลับว่าข้อมูลที่คุณได้มาเนี่ยมันเป็นชุด IO ของทางฝั่งไหนและพฤติกรรมคำพูดคล้ายกันหมดเลยนะใช่เรื่องของเมื่อไหร่จะมีการปรับตัวจำได้ว่าตอนที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยไปให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศก็พูดถึงคำแบบนี้แหละค่ะว่าต้องการที่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วเป็นศตวรรษที่21แล้วอาจจะต้องมีการปรับตัวระหว่างสถาบันเบื้องสูงกับประชาชนต้องมีการปรับตัวเพื่อที่สามารถที่จะให้ยึดโยงเนี่ยมีความสัมพันธ์ต่อไปกันได้เราก็ต้องยอมรับนะว่าเราเห็นแบบนี้มาตลอดและพฤติกรรมเนี้ยคนที่เขากำลังตั้งคำถามแล้วก็ตั้งข้อสังเกตคือไม่ใช่แค่ว่าคุณไปขวางขบวนเสด็จแต่มันคือพฤติกรรมซ้ำซากที่มีการกระทำพยายามดูหมิ่นด้อยค่าสถาบันมาโดยตลอดสิ่งที่พวกเขาพยายามจะพูดว่านี่คือใช้พื้นที่สาธารณะในการแสดงความคิดเห็นบ้างก็บอกว่าก็เป็นพื้นที่ในการเห็นต่างทางการเมืองหรือแม้กระทั่งส.ส.พรรคก้าวไกลที่ใช้ทั้งหมดคำพูดเหล่านี้ไปพูดในสภาว่าเด็กเหล่านี้เยาวชนเหล่านี้ต้องการมีพื้นที่ในการพูดคุยในการแสดงออกในการแสดงความคิดเห็นแต่พฤติกรรมมันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันคือการกระทำนะคะที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำลายพื้นที่สถานที่ต่างๆผิดง่ายๆเลยเนี่ยนอกจากถ้าเกิดคุณจะไม่เอา112คุณจะบอกว่าคุณไม่เกี่ยวข้องกับเรื่อง112อันนั้นอีกส่วนหนึ่งแต่เนี่ยพรบความสะอาดเรื่องของการทำลายโบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆหรือแม้กระทั่งเนี่ยการที่ไปพ่นสีสเปรย์ที่เป็นธงหรือว่าเชิงสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยอันนั้นนะคะก็เข้าเรื่องของมาตรา112ตามที่ศาลเคยได้มีคำวินิจฉัยออกมาอยู่แล้วใช่ประเด็นสำคัญก็คือว่าวันนี้เราเห็นพฤติกรรมของกลุ่มคนเหล่านี้และนี่คือการกระทำความผิดตามองค์ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ไม่ใช่การคิดเห็นต่างทางการเมืองเหมือนกับที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์วันนี้เขาถูกนำกลับมาอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคำพูดว่าเดี๋ยวเราจะพาไปแก้112ก่อนแก้ไม่ได้เดี๋ยวเราจับมือไปยกเลิกกันจดหมายที่มีการเขียนถึงตะวันถึงกลุ่มทะลุวางตะวันกับแบมบอกเลยชัดเจนแล้วก็เขียนชัดเจนด้วยว่าเราจะเดินไปด้วยชัยชนะในการยกเลิกมาตรา112มาตรา116ค่ะวันนี้คนก็เลยกลับมาถามถึงว่าแล้วคุณพิธาที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอดีตนายประกันของทานตะวันเนี่ยไปอยู่ไหนแล้วใช่หรือออกมาให้สัมภาษณ์ของรังสิมันต์โรมของคุณชัยธวัฒน์ของคนที่อยู่ในพรรคก้าวไกลเนี่ยวันนี้คำถามกลับมาเลยว่าหรือคุณกำลังจะลอยแพกลุ่มคนเหล่านี้แต่นี่คือกลุ่มคนที่คุณพยายามจะผลักดันให้เขามาอยู่ด้านหน้ามาอยู่แนวหน้าแล้วมีการกระทำเหิมเกริมกันแบบนี้วันนี้คนไม่ได้ด่าเด็กอย่างเดียวแต่ว่าคนกำลังตั้งคำถามไปถึงเรื่องของคนที่อยู่เบื้องหลังการผลักดันของพรรคก้าวไกลในการไปประกันตัวบ้างล่ะในการผลักดันการแก้ไขมาตรา112บ้างก็ติดแฮชแท็กยกเลิก112ดูพฤติกรรมของตะวันนะคะแล้วก็แฟรงค์หลังจากที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาทั้ง2คนเพราะว่าวันที่ได้มีการนำตัวไปที่ศาลใช่ไหมคะแล้วศาลท่านเองก็มีการพิจารณาแล้วบอกว่าจากข้อมูลแล้วก็ประวัติของการกระทำผิดของแฟรงค์แล้วก็ตะวันเนี่ยคือมีการกระทำผิดซ้ำซากเมื่อได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมาคือเป็นการลักษณะทำผิดซ้ำเดิมศาลท่านก็เลยพิจารณาว่าอนุญาตฝากขังผู้ต้องหาทั้ง2คนเพราะวันนั้นมี3คนก็มีสายน้ำอีกคนใช่มีสายน้ำอีกคนนึงแต่ว่าสายน้ำเนี่ยอนุญาตให้ประกันตัวได้ค่ะแต่ว่ากลุ่มคนเหล่านี้ศาลเมตตาเท่าไหร่ก็ออกมากระทำความผิดแบบเดิมซ้ำๆอยู่ทุกครั้งดูข้อหาทั้งคู่หน่อยนะคะว่าครั้งนี้โดนข้อหาเรื่องอะไรบ้างในการแจ้งข้อกล่าวหาอย่าลืมว่าทั้งคู่ยังมีเรื่องของมาตรา112ที่ยังไม่แล้วเสร็จแต่ว่าตะวันเนี่ยก็โดนเพิ่มเติมก็คือเรื่องของมาตราข้อหา116มี116มีพรบคอมแล้วก็ร่วมกันก่อความรำคาญในที่สาธารณะตะวันเนี่ยโดน3แต่ว่าตัวแฟรงค์โดน5เพราะว่าแฟรงค์เนี่ยเป็นคนขับแล้วก็มีการบีบแตรด้วยใช่อันนั้นจะบอกว่าไม่รู้ว่ามีขบวนเสด็จไม่ได้เพราะคุณก็บีบแต่และคุณถามตำรวจด้วยซ้ำขบวนเสด็จขบวนอะไรพี่นู่นนี่นั่นปิดถนนอะไรก็ตามที่เขาพูดออกมาแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเรื่องของมาตรา116อันนี้มันเป็นคำถามที่หลายคนประชาชนตั้งคำถามว่าเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นในการซึ่งหน้าแล้วเนี่ยทำไมถึงจับเขาไม่ได้มันไม่มีกฎหมายตัวไหนเลยหรือที่จะสามารถที่จะจัดการกับกลุ่มคนเหล่านี้ได้
นอกจากเรื่องของพรบในการถวายอารักขาความปลอดภัยนะเรื่องของมาตรา 116 นี้นะคะหลายคนก็มองว่าอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของเงื่อนไขแล้วก็บทลงโทษสักหน่อยคือทั้งคู่เนี่ยโดน 116 อนุ 2 เรื่องของการกระทำที่อาจจะทำให้เกิดความไม่สงบหรือว่าความกระด้างกระเดื่องในพื้นที่สาธารณะรวมไปถึงอาจจะก่อให้เกิดเรื่องของพฤติกรรมต่างๆที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถาบันนอกจากนี้นะคะนอกจากทางด้านของทั้งคู่ที่โดนทั้งเรื่องของข้อกล่าวหาไปแล้วก็เรื่องของการกระทำซ้ำมันก็มีการขับเคลื่อนของนักข่าวผู้สื่อข่าวอีก2 คนและคนหนึ่งเป็นผู้สื่อข่าวคนหนึ่งเป็นช่างภาพอิสระนะคะแล้วก็โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมฐานเรื่องของการเข้าไปสนับสนุนการพ่นกำแพงสีวัดพระแก้วหรือว่าพระบรมมหาราชวังช่วงประมาณปีที่ผ่านมาปรากฏว่าเกิดอีก1 แฮชแท็กเกิดขึ้นสื่อมวลชนไม่มีอิสระเสรีในการที่จะนำเสนอหรือว่าการกระทำทำไมต้องมีการไปจับกุมสื่อด้วยซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกแล้วว่าการกระทำของ2 คนนี้มีพยานหลักฐานมากพอแต่มันมีการขุดลงไปอีกนะคะทางด้านของเจ๊จุกคลอง 3ก็ขุดไปว่าเฮ้ยมันมีการโอนเงินเนี่ยมีการช่วยเหลือกันเนี่ยผ่านทางแคนาดาก็คือแบบว่าเป็นท่อน้ำเลี้ยงมาอยู่ทั้งฝรั่งเศสก็มีแคนาดาก็มีก็เลยไปลองหาข้อมูลว่าอ้าวช่วงก่อนที่จะมีการเลือกตั้งที่ประเทศไทยของเราเนี่ยเราเห็นการเคลื่อนไหวของคนที่ลี้ภัยมาตรา 112 ไปอยู่ที่แวนคูเวอร์ที่แคนาดาแล้วขับเคลื่อนเหมือนกันเลยทั้งไปทำโพยกเลิก 112 จะยกเลิกหรือจะแก้ไขแม้กระทั่งทำโพยกเลิกสถาบันกษัตริย์รวมไปถึงผลักดันที่ต้องการให้พรรคการเมืองต่างๆเนี่ยขับเคลื่อนนโยบายการยกเลิกมาตรา 112 และถึงขนาดแม้กระทั่งเอาโพเนี้ยไปติดที่สถานทูตไทยที่แวนคูเวอร์ที่แคนาดาเนี่ยแหละค่ะนี่คือสิ่งที่เราเห็นการเคลื่อนไหวมาตลอดคำถามคือวันนี้เด็กเยาวชนกลุ่มคนเหล่านี้สามารถทำได้ด้วยตัวเองจริงๆหรือ